นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผู้เกี่ยวกับการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะฮะกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง The Last Twilight นะครับผมหรือภาพนายไม่เคยลืมโอเคมา EP ที่ 7 นะครับ EP ที่แล้วเขาจูบกันบนดาดฟ้ากัน EP นี้มันคือการบอกรักกันแบบจุกๆกันตัวอย่างคือแบบหวานมากเพราะฉะนั้น EP นี้พูดเลยว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์คริสต์มาสถูกไหมครับผมวันวันคริสต์มาสเนี่ยเขาจะแบบว่าจะเก็บฉากเด็ดๆเอาไว้มาโปรยกันใน EP นี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจดูนะครับผมแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบด้วยเพราะคือแบบว่าหวีดจนเลือดหมดตัวเพราะฉะนั้นยาดมเราก็พร้อมแล้วนะครับผมตุ๊กตาหมอนจิกเอาไว้แล้วก็มีครบนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมนะครับผมทุกสถานการณ์เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับ EP ที่ 7 นะครับผม Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมนะครับผมก็ Happy Merry Christmas นะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะครับในช่วงเวลาเฟสทีฟแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาละกันนะครับผมก่อนเข้าสู่ช่วงปีใหม่ของปี 2567 นะครับโอเคมาดูกันดีกว่ากับ EP 7 Last Twilight ก่อนอื่นขอบคุณ GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้ไปเลยผมมาหาเดย์ครับโดนด่าเยอะเลยเนาะเดือนหน้ามีงานแข่งวิ่ง ลงด้วยกันไหมวัยรุ่นเราไม่เห็นทางแล้วจะวิ่งยังไงอาจารย์ไปเถอะเดี๋ยวกูพามึงไปวิ่งเอง3 2 1วันเกิดเดย์ผมอยากจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ให้เขาพี่ช่วยหน่อยได้ปะกูมีของขวัญมาให้ผ้าคาดของมึงนี่กูให้มึงไม่ต้องย้อนเยอะสงสารน้องโอมโดนด่าเละไปเลยเนี่ยเฮ้ยมึงกูขอโทษมึงทำเหี้ยอะไรวะผมแค่อยากให้มันมีความทรงจำดีๆแต่ผมทำไม่ได้จริงๆผมคิดกับมันเกินเพื่อนไม่ได้จริงๆผมขอโทษแต่ยังมีใครอีกไหมบนโลกเนี้ยที่มีสงสารผมยังคิดว่าที่สงสารเดย์อยู่ปะเป็นจับปากโถ
นั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปได้แล้ว รีบไล่เขาเลยนะพี่เขาจะคิดยังไงล่ะคิดว่าไม่ชอบเลยดิกินแก้แห้งก์งั้นพี่กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน สีเหลืองแทนความสดใสร่าเริงวาวุ่นใจกลับมาถึงตั้งกี่โมงเนี่ยทำอะไรมาวะรอดซะเช้าเลย พี่จูบคนมาไงพี่บอกรักคนมาไง นี่เรื่องแม่งยาวนิดหน่อย มึง เอาเป็นว่า กูมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งอยากบอกให้มึงรู้ อะไรวะ เกิดมาซะน่ากลัวเลย กู คือ กูชอบเดว่ะ ในที่สุดเขาก็พูดออกมาแล้วค่ะ นี่มึงรู้อ่ะ โอ้โห ไม่รู้เลยมั้ง มึงรู้ตัวไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งวันเลยนะมึงพูดถึงแต่น้องเขามาตลอดเลย แล้ว มึงโอเคปะ มึงในฐานะเพื่อนนะ ถ้าใครทำให้มึงแฮปปี้ได้อะกูก็โอเคหมดอะ แล้วมีฐานะอื่นเลยเหรอ ก็ ถ้าในฐานะแฟนเก่า เอาแบบไม่นางงามนะ เหมือนไม่นางงาม กูก็คงอาจจะรู้สึกอิจฉานิดหน่อยอะ ชายเฮียอะไร ที่มึงนะยิ่งหนีไปมีแฟนใหม่ก่อนกูเลย กูไม่ได้อิจฉามึง กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้อะ ตอบดี ตอบได้ดีตอบได้ดีอย่ายิ้มไม่หุบอีกแล้ว ยิ้มไม่หุบอีกแล้ว ขอบใจว่ะที่เข้าใจกูอะ ทำไมวะมึง สมัยนี้นะ คนเรานะชอบใครก็ชอบไปเถอะ แต่มึงอย่าให้น้องเดย์เขารู้นะ เอ้า ทำไมวะ เอ้าเขาเป็นเจ้านาย มึงเป็นลูกจ้าง
แล้วถ้าเขาเกิดไม่เล่นด้วยขึ้นมา แล้วเขาอึดอัดแต่มึงจะทำยังไง เขารู้ไปแล้ว แล้วคน จ้า อย่างมึงนะโหเวลาชอบใครนะกูเห็นข้างรักชิบหาย เขารู้ไปแล้วจ้า รู้เปล่ามึงอย่าไปบอกเขานะ ไม่ทันแล้วจ้าไม่ทันแล้วจ้า เชี่ยมึงบอกน้องเขาไปแล้วเหรอ ยังไอ้สัตว์ ไอ้มอเอาดี ยัง ไม่ได้บอกแค่จูบเหนื่อย ไม่ได้บอกจริง น้ำตาเล่นน่ารักอะ ฮัลโหล กูถึงบ้านแล้วอ่ะ ขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกมึงก่อนนะ ไม่เป็นไรมึง ไอ้การมันก็เล่าให้กูฟังคร่าวๆแล้ว ไอ้กัดมันเล่าว่าไง มันก็บอกแค่ว่า มันเผลอทำให้มึงเสียใจ คือกูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเรื่องอะไรอะแต่กูว่าพวกมึงรีบเคลียร์กันเถอะ ยังไงมึงสองคนก็เป็นเพื่อนกันนะเว้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วแหละ นั่นดิ เพื่อน ขอเวลาดูกูหน่อยแล้วกัน แต่กูกลัวว่าจะไม่มีเวลาแล้วอะดิ กัดจะไปไหน กัดจะไปไหน ไอ้กัดอ่ะ จะย้ายไปอเมริกาแล้วอ่ะ เพราะแบบนี้แหละมั้ง มันเลยมาทำดีกับผมเป็นการส่งท้ายอ่ะ อยากเจอเขาไหม มันจะบินคืนนี้แล้วอะถ้าจะไปก็ต้องไปวันนี้แหละ มึงก็ลุกสิครับ รออะไรอ่ะ ผมยังไม่พร้อมคุยกับมันดีๆอะ ใครจะพาเดย์ไปคุย พี่จะลากเดย์ไปด่ามันเว้ย จัดต่อหน้าเนี่ยสะใจกว่าเยอะเดย์ปะไปลูก บางทีคันว่าไม่พร้อมที่จะคุยดีๆอ่ะมันอาจจะไม่มีโอกาสได้คุยกันอีกเลยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าพร้อมหรอก มันมีคำว่าอยากจะแบบคุยหรือไม่คุย เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ แค่คิดว่าจะไปซ้อมกับโค้ชต่างชาติก็ตื่นเต้นอยู่เลยครับ แต่ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะฮะ แม่งนั่งแท็กให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ แล้วแบบนี้ตัดสินใจ ให้พี่ไปเปิดกลางวงเลยไหม เปลี่ยนมาเล่นเดี่ยวแบบจริงจัง ดูละครเยอะไปปะ จริงๆคิดมาสักพักแล้วครับ ปล่อยไปก่อน แต่เพิ่งตัดสินใจได้จริงๆเมื่อคืนนี้เอง แล้วไม่สงสารเพื่อนที่เคยเล่นคู่กันมาตลอดล่ะคะ ทีแรกก็สงสารนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะเขาเข้มแข็งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ มีแต่ผมเองนี่แหละ ที่อ่อนแอจนทำให้เขาเสียใจ จนถึงวันนี้เขากล้ามูฟออนแล้ว ผมเองก็คงต้องมูฟออนเหมือนกัน สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนคนนั้นไหมครับ ทุกวันนี้ผมยังคิดว่าเล่นคู่อยู่เลยครับ ถึงเขาจะไม่อยู่ในคอร์ดแต่อยู่ในการเล่นของผมชัยชนะที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ย มันจะไม่ใช่ของผมคนเดียว แต่มันเป็นของเราครับ ตอบดี เราก็กังวลแหละว่าเขายังรักกันอยู่ไหม เราก็กังวลแหละ ดูตาก็รู้ หล่อเลยนะประโยคท้ายอะ น่าอยู่แล้ว มึงนี่นะ จะไปทั้งทีไม่มีเวลาให้เพื่อนหน่อยวะ มึงเชื่อกูเหอะ ไปตอนนี้ยังช้าไปด้วยซ้ เออ กูบอกมันแล้วนะ แต่ดูท่ามันคงไม่อยากเจอหน้ามึงจริงวะ ถึงกูมาเนี่ย กูก็มองไม่เห็นอยู่ดี กูตาบอด อีเดไหนมึงบอกมึงไม่มาไง
มาแล้วนี่ไง ขอบคุณมากนะที่มาส่ง จริงๆ กูจะมาด่ามึงมากกว่า พอฟังอะไรเลี่ยนๆไปเมื่อกี้ช็อตฟิลยังด่าไม่ลงว่ะ นั่งก่อนเร็ว เอ๊ะ มีแล้วคุยกันเลย ตรงนี้แหละ กูอยู่ด้วย เดเรื่องนั้นกูขอโทษนะเว้ย อืม อ่ะ เอาไปเลยเป็นการลงโทษอ่ะ กูให้มึงไม่อยากเก็บไว้หรอ เฮ้ย กูไม่ได้เอามาคืน กูให้มึงอ่ะ เอาไปใส่ตอนแข่ง จะได้เหมือนเรายังเล่นด้วยกันไง ขอบใจนะมึง อืม ส่วนเรื่องวิ่งอ่ะ กูคงต้องฝากคนแถวนี้ทำแทนแล้วมั้ง เขามีแล้วครับ เขามีแล้วครับ ไม่ต้องฝากแล้วล่ะรู้ด้วยฝากใคร รู้ด้วย ฝากด้วยนะพี่ อ๋อการดเธอไม่ธรรมดา เธอไม่ธรรมดา มา เดี๋ยวกูใส่ให้ มากูช่วย ดีๆพวกมึง ทำไมมึงจะห่วงรอยก่อน ถ้าอุตส่าห์เซ็ตผมมา โอ้โหห่วงลอยจริง แล้วหล่อเปะล่า ๆน้อยกว่ากูนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวกูจัดให้มัน ใจเย็นนะ อีเดอืม หรอ เหมือนเดิม ใส่แล้วเนี่ยห้ามแพ้นะเว้ย ไว้ชนะแล้วไปหาอะไรอร่อยแดกกัน แต่มึงเลี้ยงนะเว้ย เรื่องอะไรวะ มึงดิ ต้องเลี้ยงกู งั้นถ่ายรูปดีกว่ามา ให้มันถือ อยู่แล้วป่ะอีเด จะบ้าเหรอ ฝึก กูม ไว้ องไม่ จ้ะ เห็น ลอง อี ดู จี สิ อีกัส อ่ะ ลองดู ตรงนี้เหรอ มึงยืดไกลๆหน่อยหน้ากูจะได้เล็ก กูจะเห็นไหมล่ะ งั้นมึงมี จี ถือเลย ๆ มามึงเข้ามาใกล้ๆดิ 1 2 สนใจเราแล้วแหละที่เหลือก็แค่พื้นที่ของเราแล้วแหละ ขอบใจนะมึงที่มาวันนี้ ไอ้กัดไม่ดีใจมากเลยนะรู้เปล่า น้องต้องขอบคุณพี่นี่ พี่เป็นคนลากเดย์เขามาเอง งั้นขอบคุณนะพี่ พี่ผมอยากกินกาแฟ พี่ไปซื้อให้หน่อยดิ ได้ดิ เดี๋ยวรถเลยดี อะไรก็ได้ ซื้อมาเถอะ โอเคงั้นเดย์รอนี่นะครับ จีพี่ฝากเดย์ด้วยนะ อะไรนะเนี่ยนะครับ ถึงกระตาเถลอ ถึงกระตาถลึง จะปรึกษาเพื่อนละสิ จะปรึกษาเพื่อนละสิ ปกติมึงแดกกาแฟที่ไหน พี่เขาไปแล้ว มีอะไรก็พูดมา พี่หมอเขาชอบกู อืม มึงคิดไปเองหรือเปล่า จูบกูแล้วอะคิดไปเองไปละ ฉันชอบคำว่าซาบิลู จูบแล้วเหรอ อืม บิลูหรือ ไวมากเลยอ่ะ แล้ว มึงจะเอาไงต่ออ่ะ กูก็มาถามมึงนี่ไงว่าไงต่อดี ถามกู อืม กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะ มึงต้องถามตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา จะให้กูคิดอะไรล่ะ มึงก็รู้ว่ากูชอบคนอบอุ่นใจดี ไม่ใช่แบดๆแบบเนี้ย แต่เขาอบอุ่นใจดีอยู่นะ แอบแบดเปล่ามึง พี่เขามาดูแลมึงขนาดเนี้ย ข้างในพี่เขาอาจจะเป็นแบบพ่อไมโครเวฟเลยก็ได้นะ
โอ้ยจีมึงเลิกปั่นกูได้แล้ว ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เว้ย งั้น มึงก็บอกพี่เขาไปตรงๆเลยก็ได้ แล้วมึงก็หาพี่เลี้ยงใหม่ซะ จบ เฮ้ย ต้องเบอร์นั้นเลยเหรอวะ ก็ดีกว่าปล่อยให้มันอึดอัดปะกูว่าวิธีนี้แหละ เชื่อกู อย่ามาดราม่านะอย่ามาดราม่า เมื่อคืน ผมคิดมาแล้วนะพี่ พี่ก็คิดมาแล้วเหมือนกัน ขอโทษนะพี่ แต่พี่ไม่ใช่สเปคผมอะ อุ๊ยเขาตัดตัวอย่างสลับนะเนี่ย ตัดตัวอย่างหลอกเรามันนักสู้เราต้องพูดต่อมันยอมแพ้ได้ไง ก็รู้แหละ พี่แค่อยากให้เดย์รู้อะว่าพี่รู้สึกไงกับเดย์ แล้วพี่ว่าถ้าผมรู้แล้วเนี่ย เราจะเหมือนเดิมกันได้เหรอ เอออ่ะเป็นสิ่งที่กังวล โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลาออกเองเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ย ถึงผมจะไม่ได้คิดอะไรกับพี่อะแต่ผมก็ยังอยากมีพี่อยู่นะ ไงนะ เอาดี ยังไงเนี่ย หมายถึงในฐานะคนดูแลอะ ๆ จริงเหรอ ถ้าพี่วางตัวได้เหมือนเดิมเนี่ย ผมก็ไม่ติดอะไร มั้ง มั้ง ถ้างั้นแสดงว่าพี่ทำได้เนี่ย พี่ก็จะได้ดูแลเดย์เหมือนเดิม ใช่ไหม ใช่ แต่ ถ้าพี่ล้ำเส้นมาจีบผมเมื่อไหร่เนี่ย เออ ผมไล่พี่ออกนะ เออ เข้าใจแล้วครับ ผมพูดจริงๆนะ รู้แล้ว ฉันจะดูคนใจแข็ง ถ้างั้นเนี่ย พี่ทำอะไรอะ ตายแล้วน้องตัวแข็งหมดแล้วเนี่ย พาถึงขัดให้เหมือนเดิมทุกทีไงทำได้ปะ ได้ เราอะคิดไปเยอะแล้วแหละ ยังมีโอกาสอยู่ เป็น กลับบ้านไหม กลับสิ รออะไรอะ เฮ้ยน้องน่ารักอะน้องซีน่ารักอะ ไอ้การมันเทผมแล้วอะพี่ เดี๋ยวไอ้จีเพื่อนผมเนี่ย มันจะมาเป็นคู่วิ่งผมแทน อ้าวเหรอ อืม
จีวิ่งไหวใช่ปะแต่จริงๆออกัสเขาฝากพี่นะ พี่จำได้ว่าตอนพูดเนี่ย มองตาพี่ด้วย นี่ถ้าพี่ยังไม่หยุดเนี่ย มันจะถือว่าพี่หาเรื่องจีบผมอยู่พี่หยิบโทรศัพท์ให้หน่อย จีมันก็ไม่มาแหละฉันว่ามัน จี เท่ ลงมา มัน พี่รับให้ละ ฮัลโหล อยู่ไหนแล้วเนี่ย กูถึงแล้ว อ้าว ไม่เป็นไรมึง ไม่ต้องคิดมากแค่นี้แหละ จีมันติดสอบซ่อมอ่ะ น่าจะมาซ้อมวิ่งไม่ได้แล้วอะสงสัยงานนี้ ผมน่าจะไม่ได้ไปวิ่งกับจานแล้วอะ โอ้เสียดายว่ะดี เฮ้ยไม่ได้นะ ยังไงงานนี้น้องเดย์ก็ต้องมานะนะ งานหน้าแล้วกันจาน เฮ้ยไม่ได้ต้องงานนี้เท่านั้นนะน้องเดย์พี่ไหว้ละขอร้องมา จาน ไม่ต้องไหว้ดิ มานะ เดเด พี่ยังอยู่ตรงนี้นะเดย์ ถ้าเดอยากให้เราเป็นเหมือนเดิมเนี่ยทำไมเราสองคนจะวิ่งด้วยกันไม่ได้อะ นอกจากว่าเดย์จะคิดกับพี่ มากเกิ ไม่ น เหมือนเดิม นั้นเรามันลุกชน ยอมแล้ว ผมวิ่งกับพี่ก็ได้ แค่เนี้ย เห็นบทน่ารักจังเลยชอบ ใช้นี้แทนนะ ทำมาให้ใหม่หรอ ผ้าคาดผมของเดย์อะ เฮ้ย มันขาดไปแล้วนี่ หักได้อะซ่อมได้เปล่า ไมโครเวฟปะล่ะ โอเค พร้อมแล้วไปวิ่งกันดีกว่าทำไปที่รัดปะ อันนี้ ทั้งไหนพี่ อันนี้เลยค่ะ ไปไหม เป็นไรเปล่า อะไรไปอยู่ไป ไปนะ อ่า เดี๋ยวซ้ายนะห้าสี่สามเป็นไรเปล่ามาไปต่อนะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสอง อุ้ย เจ็บป่ะพี่ ไม่เป็นไร พอดีอ่ะ ไหวปะเนี่ย ไหว ไปแคนเซิลกับพี่อ้นยังทันนะ โอ้ยใจเย็น นี่เพิ่งเริ่มซ้อมเอง จะไปซิงกันได้ไงทีเดียวจริงปะ พี่กับไอ้กัดนะแป๊บเดียวก็ซิงละ ขิงเขาอีก ทำไมวะ มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าพี่เท่าไหร่หรอก อย่าบอกนะว่าหึงผมอะ เปล่า พี่ก็แค่พูดความจริงปะวะ ขึ้นทำไมอะแปลกๆนั้น ขึ้นทำไมอ่ะ ก็พี่แค่หงุดหงิดเฉยๆเว้ย ที่เราไม่ซิงกันสักทีอ่ะ รู้แล้ว พี่ว่ารองเท้ามันไม่ดีเว้ยในทำจังหวะเสียหมด เอ้ย พี่ทำอะไรเนี่ย ไม่ให้พี่ไปช่วยเลือกซื้อให้ก็เงี้ยรอนี่นะ เฮ้ย พี่ไปไหน พี่มอง แป๊บเดียว มาแล้วครับ อะไรอะ รองเท้าที่ตัวเองซ่อมมาให้คู่เดิม โอ้โห ไงไงลุกขึ้นมา
มันต้องคู่นี้ดีกว่า ต้องไปหยิบเลยเหรอเนี่ย คู่ใหม่เนี่ย มันจะไปรู้ใจเท่าคู่เก่าที่อยู่มานานแล้วได้ไงวะ จริงปะ พูดถึงรองเท้าใช่ไหม ก็ดิ คิดว่าพี่จีบอ่ะ ไปวิ่งต่อเถอะ ไหนโดดดิ เอ้ยน้องงี้ ไปต่อไหม ขาจะขาด ขาจะขาดเหรอ ไหวไหม ให้พี่นวดได้ปะ อย่าแม้แต่จะคิด อย่าจับตัว อย่าจับ ผม ตัวน วดเองได้นะ พี่กลับไปเถอะ แน่ใจ อืม โอเคงั้นพี่กลับแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกัน เจอกันโอ้ยพี่ตะคริวเฮ้ย ตะคริวพี่ ถ้าพี่หมอกนวดให้เนี่ย จะโดนหาว่าล้ำเส้นอีกเปล่านะ ยังอีกยังไม่ช่วยอีกเร็ว โทษ มา ๆโอ้เบาๆเบา แข่งโป๊กเลย ยัง ๆโอเคแล้ว เอาแล้วนะ ขอบคุณนะพี่ งั้นพี่กลับก่อน เดี๋ยวโดนคนแถวนี้ไล่ บาย เดี๋ยวพี่ หืม ลาสไวไลท์ให้ฟังได้ไหม โอ้ย วันนี้พี่เหนื่อยแล้วดีเดย์เลยเวลางานพี่แล้วด้วยเนี่ย แต่ว่าถ้ามีเจ้านายพูดกับพี่เพราะๆขอร้องดีๆนะ พี่ก็ คงอาจจะยอมว่ะ เรามันต่อรองเก่งเนาะ พี่หมอครับ อืม ครับ ลาสไวไลท์ให้ฟังได้ไหม เนาะ ครับ ได้ไหมครับ ได้ดิ ครับ ยังไม่อาบน้ำเลยขึ้นเตียงเลยเนี่ย โอ้โห เหงื่อซก เมื่อมีได้รู้ว่าแสงแดด ช่วยให้ผู้คนกลับมามองเห็นเขาอีกครั้ง มีจึงเริ่มออกเดินทางตามรอยดวงอาทิตย์ แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่หัวใจมีกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง พี่หมอน วดให้หน่อยได้ไหมปวดมากเลยเนี่ย โอ้มา เย็นๆนะครับน้องเดย์ โอ้ยพี่จักจี ยางมันไม่กระจี้เลย เอ้ยพี่จักรโอ้ยพี่ไอพี่หมอกโอ้ยพี่หมอกพี่หมอก ไหนเห็นน้องยิ้มได้ โอเค แต่มีความสุขสงสารนะไม่รู้เกิดเรื่องอะไรกับพี่น้อง มี คุณ จับมือเงาของตัวเองวิ่งเล่นไปด้วยกันท่ามกลางแสงแดดแผดจ้า อู้ คืออะไรไหม ไหวไหม ไหวอีกนี้นะไป
มีได้แต่หวังว่า หากเขาไม่หยุดวิ่งตามรอยแสง วันหนึ่งคำสาปร้ายจะต้องมาลายหายไปชั่วนิรันดร์ อยู่เวลาเวลาเท่าไหร่พี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้พี่ที่สอง เป็นไงเด หลับแล้ว เด พี่รู้นะว่าแกล้งอะของแท้มันต้องมีเสียงกลเดใช่ปะพี่จำได้นะ อันนี้คือหลับจริงนะ คือตัวนักแสดงอะหลับจริง เด คือตัวซีหลับจริง งั้นพี่กลับก่อนนะ อุ้ยเธอจะทำอะไร เธอจะทำอะไร มันก็แสดงว่า ถ้าพี่พูดอะไรไปตอนเนี้ยเดย์คงไม่ได้ยินนะดิถ้างั้น ฝันดีนะครับ น้องเดย์ เขาเป็นแบดบอยตรงไหนอะเขาเป็นผู้ไมโครเวฟสไตล์มันจะชอบเขาก็เขินนะ มาเร็ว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 นิดเดียว ห้าสี่สามสองหนึ่ง เย้ ถึงแล้ว 1 ชั่วโมง 53น้องเดย์กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอ้โห พี่กี่โลเนี่ย ใช้ได้ 10 โล ใช้ เหรอ ได้เหลือแค่พรุ่งนี้อย่ากดดันตัวเองก็พอ เอ้ยแล้วพรุ่งนี้พักกันที่ไหนอ่ะเผื่อได้ไปพร้อมกันเลย เพื่อที่บ้านนะพี่ ที่บ้านน้องเดย์เหรอ บ้านน้องเดย์อยู่ไกลจากงานมากเลยนะ จะทันเหรอ คือพี่ลืมไปว่างานมันเริ่มตี 5ส่วนใหญ่เขาก็จะนอนกันใกล้ๆแถวนั้นแหละ ตอนนี้สงสัยว่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง จานนท์ผมรู้จักที่หนึ่ง เดินมาที่งานได้เลย ยังไม่เต็มด้วย บ้าน ที่ไหน ผม วะ เอ พี่ งให้ฉันรู้ทันอีกแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านที่เหมาะนะครับ น้องเดย์ ขนาดมองไม่เห็นเนี่ยยังรู้เลยว่าพี่ยิ้มอยู่อะ ก็นานๆทีคนจะมาบ้าน ขอดีใจหน่อยได้ปะ เอาหมออะไร มาแล้วก็รีบเข้าบ้านดิ กูหิวจะตายอยู่แล้ว เเดี๋ยวกูทำข้าวให้กินไปดิเข้าบ้านกัน มาเนี่ยกินข้าวกัน ผม ระวังนะ ระวังนะบันไดนะ ฉันลืมไปเลยเนี่ยว่าพอใจท้องอยู่
อ่ะ เมนูนี้นะครับทุกคนมีฟักทองผัดไข่ไก่ทอดเกลือยำปลากระป๋องแล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูสับจอยนะครับทุกคน บ้านๆหน่อยนะพอกินได้ไหมอ่ะ ได้พี่ เดี๋ยวแค่ยังไม่ชินอ่ะนี่ช้อนบ้านพี่นะเบาหน่อยเบากว่าบ้านเดย์เยอะเลยอะแล้วก็จานอ่ะเล็กนิดนึงนะพอดีบ้านพี่ไม่ค่อยมีอยากจะกินว่ะนี่ยำอยู่ตอนเที่ยง แล้วก็ไก่อยู่บ่ายสามนะ ไม่ชมหลายทีแล้วทำอาหารอร่อยขึ้นนะเนี่ย นี่สรุปไปดูแลน้องเดย์หรือว่าไปฝึกเป็นเชฟปะ เรียกว่ากูไปฝึกงานกับลูกเชฟเถอะ ขนาดแค่กูอุ่นข้าวนุ้ยยังหาเรื่องตีกูได้เลยคิดดู ผมก็แค่แชร์วิธีที่แม่ผมทำอ่ะ ที่จริงแม่ผมสอนคอร์สเป็นแสนนะ โห ถ้าแม่เก่งขนาดนี้เนี่ย งั้นแสดงว่า เดย์ก็น่าจะชอบคนที่ทำอาหารเก่งปะ ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะพี่ แล้วถ้าอย่างแบบแบดหน่อยอ่ะพอได้ปะ ชงเข้าอีกแล้วนะ มึงเดยวเคยบอกกู ว่าเขาชอบคนอบอุ่นใจดี เหมือนมีไมโครเวฟเดินได้ งั้นตัดมึงออกคนแรกเลยหมอ นั่นดิต้องพูดอยู่ตรงกลางนะกินเยอะๆนะครับ โอ้ยนี่แหละอบอุ่นไมโครเวฟเดินได้ แต่บางทีถ้าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจเนี่ย ไม่ต้องอบอุ่นมาก ก็พออยู่ได้ครับ อุ้ยตอบแบบนี้นี่คือให้โอกาสนะจ๊ะตอบแบบนี้ให้โอกาสนะจ๊ะยิ้มอะไรหมอกยิ้มอะไร ยิ้มอะไรอ่ะ กูไม่ได้ยิ้ม มึงยิ้ม กับข้าวมันอร่อยเว้ย อ๋อกูก็รู้มึงยิ้มอะไร อ่ะ นี่ เราเป็นแขก ปล่อยให้เจ้าของบ้านเขาล้างจานไป อ่ะ นี่เดย์อันนี้คือช้อนส้อมนะ ข้างหน้าเนี่ยคือมะม่วง ขอบคุณครับ หอมกลิ่นมะลิป่ะพี่ ใช่พี่หมอกมันเพิ่งมาปลูกได้ไม่นานนี้เองอะ เพราะอะไรก็รู้อยู่นะ พี่หมอบอกว่า พี่พอใจกำลังมีน้องเหรอครับ ใช่ กี่เดือนแล้วครับพี่ 5 เดือนแล้วอะ โอ้ เดย์อยากลองจับดูไหมนะ อุ้ยน้องก็ดูชอบเดย์นะเนี่ย รู้สึกไหม เหนื่อยใช่ไหมพี่ อุ้ย แม่ผมก็เป็นซิงเกิลมัมอ่ะ โอ้พี่นึกไม่ออกเลยอะว่าแม่เดย์จะเก่งขนาดไหน ถึงเลี้ยงเดย์ได้ดีแบบเนี้ย ไม่ได้ง่ายหรอกพี่ ผมดื้ออ่ะ แต่ผมเชื่อว่า พี่ทำได้นะ ขอบคุณนะ แล้วนี่ตั้งชื่อให้น้องยังครับ จริงๆก็มีคิดไว้บ้างนะ แต่ว่าชื่อที่พี่ชอบเนี่ย พี่ชอบชื่อมี เหมือนในลาสทวายไลท์นั่นแหละ อ้าว นี่พี่รู้จักเรื่องนี้ด้วยเหรอ รู้สิ ก็พี่หมอกอ่ะ แอบเอากลับมาอ่านที่บ้านบ่อยๆ เขาซ้อมก่อนไปเล่าให้เดย์ฟัง อุ้ย โอ้โห ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยพี่ มันอบอุ่นไหม รู้ อะ ปะสมัยเรียนน่ะแค่มันเห็นหน้าปกมันก็หลับแล้วไอ้หมอกอ่ะ แต่ว่าในโลกเนี้ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะบังคับให้มาอ่านหนังสือได้ พี่เหรอ พี่ลุงอ่ะ
พี่สาวไอ้หมอกมันเคยเล่าให้เดย์ฟังไหม ผมรู้แค่ว่าพี่เขาเสียไปแล้วอ่ะ พี่หมอเขาไม่ค่อยชอบพูดถึงพี่รุ้งเท่าไหร่อ่ะ พูดแล้วก็คิดถึงอะคิดถึงนะเจ้ พี่พอใจ เราเรื่องพี่ลุงให้ฟังหน่อยสิ พี่ลุงเหรอ รักเขาเลยแหละพอฟังแล้วสงสัย เด อ้าว พอใจอ่ะ อากาศมันเย็นนะพี่ ผมเลยให้พี่เขาเข้าไปนั่งพักในบ้านเนิน แล้วคุยอะไรกันแหมเผาพี่เละเลยดิ ผมเข้าใจแล้วนะพี่ ว่าทำไมพี่ถึงไม่เล่าเรื่องพี่ลุงให้ผมฟังอ่ะ พอใจเล่าให้ฟังก่อน ผมขอให้พี่เขาเล่าเองแหละ จริงๆ พี่ก็ไม่ได้อยากปิดอะไรเรื่องนี้หรอก แค่ไม่รู้ดิ ถึงพี่จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันเลือกอะแต่พี่ก็ไม่อยากให้ใครมองมันไม่ดี ผมว่านะ พี่เขาต้องเป็นคนน่ารักมากๆแน่เลย ทำไมเดย์คิดงั้นนะ เอาก็ตั้งแต่เข้ามาในบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะมุมไหน ผมก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ผมรู้สึกได้จริงๆนะพี่ เดย์รู้ว่าบ้านหลังเนี้ยไอ้ลุงมันเป็นคนเลือกเลยนะ ผมเชื่อ ระเบียงเนี้ยพี่กับมันก็เป็นคนช่วยทาสี ดอกมะลิ เหมือนผมมาทำให้พี่ลำบากเลย ทำไม เป็นห่วงพี่เหรอ เปล่าผมกลัวว่าพรุ่งเนี้ยพี่จะไม่มีแรงวิ่งอะดิ เดี๋ยวเอาผ้าห่มผืนบางไปก่อน จะได้ไม่ร้อน 50,000เนี้ยของพี่ชัวร์เลย รู้ได้ไง กลิ่นมันชัดซะขนาดเนี้ย อุ๊ยจำกลิ่นเขาได้อีก เนี่ย เอ็นนะ จำกลิ่นพี่ได้เนี่ยคิดอะไรกับพี่มาเนี่ย เออ คิดว่าจะไล่ออกคืนนี้เลยดีไหม ผมนอนแล้ว ไม่ค่อยชินเลยอะไม่รู้จะหลับหรือเปล่า งั้นรอนี่นะครับ อุ้ยให้ดมกลิ่นมะลิอีกอ่ะ มันดีเหรอ เพื่อจะได้สบายขึ้น ภาพสวนหน้าบ้านลอยขึ้นมาเลยอะ จะได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน หอมจัง
เหรอ ลองดมไหมเฮ้ย เอ้ยเธออีพีนี้มันฆ่ากันชัดๆส่งก็เป็นคริสต์มาสนอนได้แล้ว อืม พี่กำแพงบ้านพี่นี่ก็บางเหมือนกันเนาะ นี่เสียงบ้านอื่นมีอะไรกัน เสียงพี่ข้างบ้าน นานๆทีแฟนแกจะกลับมาเยี่ยม มาทีไรก็เติมของกันรัวๆเลย ทำไรพี่ เด็กเป็นเล็กอ่ะไม่ควรฟังเรื่องของผู้ใหญ่สิ พี่ก็ไม่ควรฟังเหมือนกันนั่นแหละ พี่ฟังได้พี่โตแล้ว พี่ยังไม่ตก เฮ้ยฟังหนูไม่ฟังดิ โอ๊ย ค่ะ ขอบคุณนะคะไปเดี๋ยว โอเค ปกติงานวิ่งคน พร้อมไหม พิการทางสายตาจะแบบปีละครั้งหรือ2 ครั้งเองอ่ะ แปะ ไม่บ่อย พี่เคยเป็นนักวิ่งมาราธอนมาก่อนเห็นไหม น้องเดน้องโม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ เฮ้ยทำอะไรมาเนี่ย เสียงเหมือนคนไม่ได้นอน โอ้โหนอนยังไงอะข้างบ้านพี่บอกนะเขาตำน้ำพริกกันทั้งคืนน่ะ นอนไม่หลับเลยเนี่ย เฮ้ยตำน้ำพริกอะไรวะ ก็นั่นแหละตำน้ำพริกอะ ตำน้ำพริกจริงๆเหรอ นั่นแหละจาน ใคร โป๊ก อ่ะ โป๊กโป๊กเลยเหรอ เออ อ๋อพี่ชายมาแอบดู พี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ เราเพื่อให้หมอกมันใช่ปะ อืม พี่แค่ถ่ายเก็บไว้อะเพื่อวันหนึงไอเดย์มันอยากกลับมาดู แล้วพี่ไม่ไปถ่ายใกล้ๆอ่ะทำแบบนี้เหมือนพวกโรคจิตเลยไปเร็ว เฮ้ย ไม่เอา พี่เข้าไปก็ทำให้มันเสียสมาธิเปล่าๆอ่ะ อ้าวเห็นพอใจท้องอีกอะ หยุดเลย ไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะ อันเนี้ยลูกผัวเก่าหนู แต่ว่าตอนเนี้ยหนูเทนไปแล้วอันนี้ก็โสด น้าเปิดโสด อะไรพี่หนูพูดลอย ส่งคนนี้ตลกอ่ะ ครับ ชีวิตจริงก็ตลก เด้เบอร์075มาพี่แปะฮะ ตื่นเต้นน่ะ มีใครมองผมอยู่ปะ ขวามือเราอ่ะ เป็นเด็กมาวิ่งกับครอบครัว ส่วนด้านซ้ายเนี่ย เป็นลุงกับป้า เขาก็มองอ้างกันอยู่อ่ะ เฮ้ย ข้างหลังของเราเนี่ย มีคนเข้ามาเป็นคู่เหมือนเราเลยนะ ทุกคนเขากำลังยุ่งอยู่กับตัวเองอ่ะ ถ้าจะมีใครมองเดย์ตอนเนี้ย มีแค่พี่แหละ ก็พี่นี่แหละ ง
มันหยอดเก่ง ตอบซะยาวเลย แค่ถามว่ามีไหม งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอากล้วยก่อนนะ เดี๋ยวจะได้มีแรงวิ่ง รอนี่นะ เอ้ยฝากกินน้ำด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอหมอกนี่หว่า สวัสดีพี่ สวัสดีสวัสดี เป็นไงมาไงเนี่ย สายเฮลตี้เหมือนกันเหรอมาวิ่งกับเขา ไม่พี่ ผมมาลองเฉยๆ นี่ พาน้องเขามาวิ่งอ่ะ ดี จะว่าไปเผลอแป๊บก็เร็วไงเนี่ย เดือนหน้ามารถกลับแล้วนี่ แป๊บเดียวของพี่ แล้วมึงคิดไว้ยังว่าผ่อนรถเสร็จแล้วเนี่ยทำอะไรต่อดี ยังวะพี่ ยังไม่ได้คิดเลย คืองี้เว้ย เพื่อนพี่อ่ะมันหาหัวหน้าช่างที่อู่อยู่ เผื่อมึงสนใจเบื่องานพี่เลี้ยงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวต่อไปได้เลยนะเว้ย เฮ้ย ได้เลยพี่ ได้เลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เจอกัน เจอกันครับ น้องเอาน้ำที่ไหนอะครับ เนี่ยประเด็นเนี่ยฉันห่วงอะความก้าวหน้าของชีวิตเนี่ย คนเรามันจะเป็นพี่เลี้ยงไปตลอดได้ยังไงถูกไหมถ้าคนจะคู่กันอะแต่ละคนมันต้องมีเป้าหมายในชีวิต แล้วเหมือนตัวเดย์กันนะไปทำลายเป้าหมายในชีวิตของเขาอยู่ ขอให้นักวิ่งทุกท่าน เตรียมตัวรอฟังเสียงสัญญาณ ดูดิเนี่ยเห็นไหม เดเป็นไรเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายเป็นรูปไปนะเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอให้ เอาไลน์มันก็พอ อันน่า นี่จีบพี่เหรอ หยอกเล่น นู่นเริ่มแล้ว เตรียมตัวรอฟังเสียงสัญญาณ พร้อมวิ่ง ดูวิ่งไม่เหมือนเดิม กินน้ำไหมข้างหน้าเป็นจุดหลังน้ำดื่มอะเดย์เป็นไรปะเนี่ย ผมไม่ได้เป็นไร เฮ้ย โกรธอะไรพี่อะ เปล่า ผมก็แค่พยายามดูแลตัวเองให้ได้ แต่พี่ก็ทิ้งผมนะ งอนนะน้อยใจนะ ทำไมเดย์คิดแบบนั้นนะ ก็ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อรถคันนั้นไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะเดย์ ทั้งมันเถอะสิทธิ์ของพี่อ่ะ ผมไม่ควรไปล้ำเส้นพี่ด้วยซ้ เฮ้ยเดย์ฟังพี่ก่อนได้ปะวะ เฮ้ยน้องหมอกน้องเดย์อยู่ข้างหน้า ฮะหรอ เฮ้ยเดย์หมอกหยุดทำไมอ่ะ เอ้า เป็นไรเปล่า เป็นไรเนี่ย โอเคเปล่า ำโอเคพี่นำไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไป ไปก่อนนะ รีบตามมานะ เดี๋ยวพลาดของดี รีบทำมันให้จบอะไปดีพี่ อย่ามาปิดตอน7แบบดราม่าในวันคริสต์มาสนะ ไม่โอเคเข้าใจปะเดี๋ยวชอบพาขึ้นรถไฟเหาะลงรถไฟเหาะแล้วก็ขึ้น แต่ รถ ไม่ ไฟ ว่า เหาะ มี ใหม่ จะวิ่งตามแสงแดดไปไกลแค่ไหน เขาก็ไม่มีวันไล่ตามดวงอาทิตย์ได้ทัน
เห็นว่ามันจุดพลิกผันให้ตัวของหมอทำอะไรบางอย่างแน่เลย เดหยุดก่อน พี่ขี้เกียจเล่นเกมนี้ละอีก50 เมตรข้างหน้าจะเป็นเส้นชัย ถ้าถึงเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะขอเดย์เป็นแฟน ตามนี้นะ เจ๊เลิกเล่นเกมไม่ต้องห่วงว่าฉันจะไปทำอะไรฉันไม่ทิ้งเธอแน่นอนเพราะฉันจะขอเธอเป็นแฟน เอ้า เฮ้ยพี่นั่นเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ 10 9 8 7 6 5 4 ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบีบคั้นให้ได้คำตอบว่าจะตอบว่าอะไร 1 ไม่ยอมเข้าเส้นชัย เอ้าเฮ้ย ขอเวลาคิดอีกสัก10 วิเออเขาทำดีกับเธอขนาดไหนอะฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเดบอกไป เป็นการปล่อยเชือกเพื่อให้เหมือนกับฉันผมยืนด้วยตัวเองได้นะคำตอบนี้คือคำตอบของผมจริง แต่แทนที่จะเศร้า มีกับชวนเงาของเขา เต้นรำท่ามกลางแสงแดดสุดท้ายของวัน อย่างมีความสุข นี่ ๆ เป็นแฟนกับพี่ไหม แฟนกับพี่นะ ล้ำเส้นมาทั้งคู่แบบเนี้ยยังต้องถามอีกก่อนเป็นให้ก็ได้ จะไล่พี่กับมันเป็นช่างอ่ะ ไม่ได้แล้วนะ พี่ชายพี่ชายถ่ายอีก นี่ มา เฮ้ย ทำไรอ่ะ หนูถ่ายให้ พี่น้องจะได้มีรูปผู้ร่วมเฟรมมันบ้างไง อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก นะยิ้มหน่อย ยิ้มเร็ว นี่ พรุ่งนี้จะได้ดูเขาแข่งแบดแล้วนะ พี่น้องเขาจะแข่งแบดกันในสตาร์ลิมปิก ขอบใจนะ เดี๋ยวพี่กลับแล้ว เอ้า พี่ไม่ไปฉลองกันต่อ ไม่ไปหรอก ไปก็เป็นก้างเปล่าๆอ่ะ นี่พี่รู้เรื่องเขา2 คนด้วยเหรอ รู้ดิ ขนาดน้องยังรู้เลย แล้วก็ชาร์จซะขนาดนั้นน่ะ ใครจะดูไม่ออก จริงเฮ้ย งั้นหนูหนีกลับด้วยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว กลับแถวไหนอ่ะ ให้ไปส่งปะ เออ อยากหาอะไรกินแถวนี้ก็ได้นะ นี่จีบปะนี่จีบปะฉันจีบปะ นี่จริงหรือปะเนี่ย หยอก แต่ว่าคนท้องกินจุนะ พี่ไหวเปล่า โอ้ยอีพี เด นี้มันร่าเริง จะได้สดชื่นนะ พี่อยากสดชื่นด้วยกันไหม ก็อยากสิแต่เดี๋ยวเดจะหาว่าพี่ล้ำเส้นอ่ะ อุ้ย ลืมไปเป็นแฟนกันแล้วนี่นา ลีลาเยอะ
ไม่ต้องกินมันแล้ว โอ้ยล้อเล่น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 แฟนให้อ่ะก็ต้องกินสิครับ แล้วพี่อ้นไปไหนอะ ดิ พี่ว่าเขาน่าจะถึงก่อนเรานะ มีอะไรอะพี่ อ๋อ ด้านซ้ายมือเรามีคนมุงดูเลยไม่รู้อ่ะ หรือพี่อ้น ไป ข ดู อ กันไหม แต่งงานเหรอ ไปดิ ไป พี่อ้นเลยบอกว่าห้ามพลาดงานนี้เด็ดขาด คือพี่อ้นจะขอแต่งงานเหรอ เฮ้ย เด จริงด้วย จาโน้นกำลังขอพี่ปาแต่งงานเว้ย โอ้โหมีหน้าล่ะถึงตื้อให้เรามาให้ได้เนี่ย จ่าเรานี่มันแสบจริง แล้วยังไงต่ออะ ๆงั้นเดมานี่เลย เดี๋ยวพี่ทำให้ดู แอนนานา จานเขาหยิบแหวนขึ้นมาจากกระเป๋า พร้อมกับคุกเข่าต่อหน้าพี่ปา เสร็จแล้วจานเขาก็จับมือพี่ปา เปิดแหวน แล้วเขาก็พูดว่า แต่งงานกับผมนะครับ แล้วเขาก็สวมแหวนให้พี่ปา ว่าหยิบแหวนขึ้นมา แล้วก็ทำแบบนี้ ไอที่บอกมันก็ช่างโรแมนติกเนาะเป็นฉันจะคิดไม่ได้เนี่ยวิธีเนี้ย ให้ดูได้ไหม ไม่ตอบ แปลว่าทำได้ ถือว่าเดชอนุญาตนะ จูบเลย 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 พี่ หืม ทำไมผมมองไม่เห็นนะ โอ้ยอย่ามาทิ้งแบบนี้ได้ไหมอ่ะ พี่ เดช โอ้ พี่มันมืดไปหมดเลยพี่ เอ๊ะ ทำไมผมมองอะไรไม่เห็นเลยพี่ เดชใจเย็น เดชพี่อยู่นี่เว้ย ใจเย็น มองอะไรไม่เห็นเลยอะ พี่มาแล้วเดช โอ้ทำไมใจร้ายที่อย่างเงี้ยนี่คิดมากนะฉันจะจำเธอในใจ ผมทำเวลาได้แล้วเนี่ย ไหนอะรางวัลอะ โอ้รีบจังอ่ะ พักก่อนดิ อ่ะ นี่ครับ อย่างนี้ค่อยหายเหนื่อยหน่อย เดชทำอะไรเดชพี่เคยได้ยินมาว่าคนตาบอดเนี่ย เวลากินแล้วจะอร่อยขึ้น จริงปะ มาอีกแล้วพอๆกับเรื่องคนตาบอดแล้วจะหูดีขึ้นเนี่ยไม่จริงหรอกพี่ มันก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แค่เรามองไม่เห็น แต่เราอะใช้หัวใจกับมันมากขึ้น มันก็แค่นั้นเอง คมกริบ ถ้าพี่ไม่เชื่อเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะ ทำไมอ่ะ อ่ะ ลองแบบนี้ดูแล้วพี่จะแปลกใจ เป็นไง ดีไหม หวาน อือหือ หวานอ่อน อืม ๆหอม อืม แล้วก็นุ่มด้วย อะไรเอ่ย ไอ้นุ่มเนี่ย อันเนี้ยผมว่าไม่ใช่ละ พี่หมายถึงรสมันนุ่มเว้ย พี่ไปไหนเนี่ยหึพี่อ่ะไม่กล้าล้ำเส้นเดย์หรอกครับ อุ้ย ว่าแล้วก็ถอยดีกว่า กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ โอ้ ทำให้การมองเห็นอาจจะลดลงเรื่อย งานแต่งพี่อ้นทั้งทีเนี่ย งานที่สงขลายิ่งตาเป็นแบบเนี้ยยิ่งยากเข้าไปอีก เดย์อยากไปไหมอะ ต่อให้ผมมองไม่เห็นเนี่ย ทุกอย่างก็ยังจะคงเหมือนเดิม ฟ้าก็ยังเป็นฟ้าเหมือนเดิม ทะเล ก็ยังเป็นทะเล พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตามอง ก็มองเห็นมันได้ ใช่ บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้ นี่มันประโยคของเจ้าชายน้อยเลยอะอ่านไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ได้ด้วยใจ เฮ้ย EP นี้ถือว่าคะแนนความหวานความโรแมนติกฉันก็จะเต็มพูดง่ายๆมาแค่แบบนิดเดียวตอนจบคือแบบเฮ้ยเราต้องไปนั่งดูอาทิตย์หน้าให้ไปรอดูอาทิตย์หน้าแต่ตัวอย่างอาทิตย์หน้าก็เปิดไว้หวานเหมือนกันนะครับผมก็โรแมนติกพอสมควรก็ถือว่าโอเคเยียวยาใจ ถ้าตัวอย่างต่อไปมาปีใหม่แสดงว่าปีใหม่เราจะมีความสุขนะครับแฮปปี้มาพูดถึง EP นี้ก่อนนะครับผม EP นี้ก็จริงๆแล้วต้องชมนะเรารู้สึกว่าทีมเขียนบทของพี่ออฟอะไม่ค่อยทำให้ผิดหวังรวมถึงการกำกับของพี่ออฟด้วยรู้สึกว่ามันจะมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่เขาสามารถจะดึงออกมาจากนักแสดงได้ แล้วก็มีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่มันอยู่แค่คำพูดความละเมียดละไมของบทอะไรอย่างเงี้ยสักเล็กแบบที่มันติดออกมาจากการที่การแสดงของน้องคำพูดของน้องแล้วทำให้รู้สึกว่าเราอมยิ้มอะเรามีความสุขเรานั่งฟินนั่งจิ้นไปกับมันโดยที่มันไม่ต้องมีฉากหวือหวาไม่ต้องมีฉากเลิฟซีนดุไม่ต้องมีฉากแบบอะไรแบบนั้นเลยอะแต่ความรู้สึกคือมันเป็นแค่ฉากที่พูดกันสบายๆพูดกันแบบเป็นธรรมชาติแสดงความเป็นโรแมนติกที่มากกว่าปกตินิดหน่อยหรือว่าเป็นการใช้อะไรบางอย่างที่มันอยู่ใกล้ตัวหยิบจับขึ้นมาแล้วทำให้ดูโรแมนติกอะรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นการเขียนบทของคนที่แบบมีแฟนแล้วหรือเป็นความเขียนบทของคนที่แบบว่ามีความรักมันแบบฟีลเราสัมผัสได้ถึง energy แบบนั้นแล้วมันก็ดูรู้สึกมันแบบมันเป็นฟีลลิ่งที่อุ่นใจอะแต่ถามว่ามันดูที่มันดูจะ unrealized ไหมหมายความว่ามันดูเกินกว่าความเป็นจริงไหมมันก็มีบางอย่างที่มันดูเกินกว่าความเป็นจริงมันเหมือนบทมันถูกจับวางมาให้เป็นแบบนั้นนะในชีวิตจริงคนเราอาจจะไม่เจอโมเมนต์แบบนี้ไปตลอดทุกครั้งก็ได้แต่เราก็เชื่อเหมือนกันว่ามันคงจะมีสักคู่2คู่หรือสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งของโลกเนี่ยที่เขาได้เจอโมเมนต์หวานๆแบบน่ารักแบบนี้เราก็เชื่อว่ามีแบบนั้นเหมือนกันเรารู้สึกว่าเรากำลังดูคู่หนึ่งที่มันเป็นส่วนน้อยมากๆแต่เมื่อเขามีโมเมนต์หวานๆแบบนั้นแล้วมันทำให้เรามีความสุขเหลือเกินมันทำให้เราอุ่นใจไปตามเขาเหลือเกินความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นแล้วทำให้รู้สึกว่ามันเป็นคือเวลาเราดูซีรีส์พี่ออฟมันทำให้เราอยากจะมีความรักมันทำให้เราอยากจะมีรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่ดีๆกับคนรักจังเลยหรืออยากจะทำให้รู้สึกว่าถ้าเรามีความรักเราอยากจะทำแบบนี้ให้กับคนรักจังเลยมันเหมือนเป็นการเรียนแบบไปอย่างที่เป็นข้อดีนะครับผมแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเรามี energy ที่อยากจะทำแบบนั้นมันไม่ใช่การดูแล้วรู้สึกว่าโหแบบไม่อยากมีความรักเลยโหดูแล้วแบบเฮ้ยปัญหาความรักเป็นแบบนี้หรอหรือแบบการดูแล้วแบบว่าดูความรักเป็นความสวยหวานเป็นทั้งหมดแต่มันเป็นการดูให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรบางอย่างบ้างจังเลยถ้าเราไม่มีความรักแบบที่เขามีในซีรีส์มันให้ฟีลลิ่งแบบนั้นแล้วพอมาพูดถึงตัวหมอกกับเดย์เนี่ยต้องยอมรับว่าหมอกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเราชอบการที่ตัวของพี่ออฟเขาใช้การท้องของพอใจเนี่ยมาเป็นการเล่าเรื่องของเวลาคือปกติเราดูซีรีส์เนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าเรื่องมันผ่านไปนานแค่ไหนเนาะเหมือนตัวละครมันรักกันเร็วจังเลยทำไมตัวละครมันตัดสินใจเร็วจังเลยทำไมตัวละครมันดูเหมือนกับว่าพอรักแล้วมันก็หูหลงขนาดนี้หรือว่ารักแล้วก็ทำให้ทุกอย่าง
แต่มันมีเวลาของมันนะฮะในเรื่องเนี่ยเกือบ5 เดือนเลยนะจะผ่อนรถหมดแล้วอะรถมันผ่อน6 เดือนเนาะมัน5 เดือนแล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะคือมันให้เห็นว่ามันมีเงื่อนของเวลาอยู่ซึ่งไอ้เวลาตัวนี้มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครมันไม่ได้เดินหน้าแบบเร็วนะเว้ยมันค่อยเป็นค่อยไปมันมีช่วงของการเรียนรู้มันมีช่วงของการหยุดพักมันมีช่วงของการที่โมเมนต์ไม่เดินเลยแต่เราเหมือนถูกแคป snap ออกมาเป็นช่วงของเวลาแล้วหยิบขึ้นมาให้เราดูในโมเมนต์นั้นๆตรงช่วงที่มันไม่มีเรื่องอะไรทุกอย่างมันราบเรียบในแต่ละวันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นกิจวัตรเขาก็ไม่ได้หยิบมาให้เราดูซึ่งตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครมันมีเส้นเวลาของมันอยู่พอมีเส้นเวลาของมันหมายความว่าตัวละครมันมีจุดที่มันได้เรียนรู้มันได้เติบโตมันได้ learning มันได้เข้าใจความรู้สึกตัวเองว่าตัวเองรู้สึกอะไรรู้สึกแบบไหนไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บปั๊บแล้วฉันจะรักเลยและยิ่ง EP นี้เห็นได้ชัดเลยนะฮะมันไม่ใช่ว่าโดนจูบปุ๊บฉันรู้สึกชอบมาอยู่แล้วแหละแล้วฉันก็เข้าใจความรู้สึกการจูบมันเลยแล้วฉันจะตกลงเป็นแฟนเลยไม่ใช่เราชอบการที่เหมือนกับว่าปกติโดยมนุษย์ของคนนะฮะมันไม่ใช่ถูกจูบแล้วปุ๊บตกลงเป็นแฟนเลยอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้อินกับความรักหรือฉันตาบอดอะฉันไม่มองไม่เห็นน่ะเขาจะมารักฉันได้ยังไงคนที่มันความเชื่อเรื่องความรักมันน้อยลงไปอยู่แล้วอะแล้วเพิ่งผิดหวังจากความรักที่ถูกหลอกมาจากเพื่อนตัวเองอะมันมีหลายๆอย่างรวมๆกันอ่ะมันทำให้คนหนึ่งไม่สามารถตัดสินใจได้อยู่แล้วว่าวันนี้เธอจูบฉันแล้วฉันจะรักเลยมันต้องมีกระบวนการคิดก่อนว่าเฮ้ยตกลงเมื่อคืนมันจูบมันคืออะไรแล้วพอคิดกับตัวเองเสร็จแล้วมันเหมือนกับเป็นช่วงของการปฏิเสธตัวเองอยู่ว่าไม่อ่ะเราอย่ามาเราอยากให้พี่เขามาอยู่กับเราเลยในเมื่อเราไม่ได้ชอบสไตล์แบบพี่เขาเราชอบคนที่นุ่มนวลอบอุ่นหัวใจพี่เขาดูแบดเนาะเราอย่าไปคบกับเขาเลยแล้วปรึกษาเพื่อนเพื่อนมันก็ไม่เคยมีความรักไอ้จีอ่ะมันก็ให้คำปรึกษาแบบคนไม่เคยมีความรักอ่ะเอางี้พูดกับเขาตรงๆแล้วกันถ้ามึงไม่ชอบเขาจริงๆอ่ะแต่กูว่าเขาก็ไมโครเวฟนะเว้ยแต่ถ้าไม่ชอบเขาจริงๆอ่ะก็บอกเขาไปตรงๆว่าไม่ชอบเขามันทำได้แล้วก็เตรียมไล่เขาออกเลยคือแนะนำได้แค่นี้สไตล์เพื่อนเนาะมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเพื่อนไม่ได้เป็นนั่งอยู่ในตัวเราบางทีการที่เราปรึกษาเพื่อนนะฮะเพื่อนอ่ะอยู่ในเกมนอกอยู่เป็นคนข้างนอกปรึกษาเพื่อนจะดีที่สุดเมื่อมีปัญหาเรื่องความรักนะฮะเมื่อมีปัญหาที่เหมือนกับแบบว่าทะเลาะกันคนที่อยู่นอกเกมอ่ะเขาจะมองด้วยเหตุผลเราอาจจะได้แง่คิดหรือความเห็นอะไรที่มันใช้เหตุผลมากกว่าใช้ความรู้สึกแต่ยังไงสุดท้ายเราต้องเป็นคนตัดสินใจเองเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องของเราแต่พอเวลาเรากำลังมีความรักหรือเราอินอ่ะเวลาเราชอบใครสักคนนึงหรือเรากำลังอินเลิฟกับใครสักคนนึงอ่ะเวลาเราปรึกษาเพื่อนอ่ะเพื่อนจะใช้เหตุผลในการดูเช่นกันแต่ในจังหวะที่เราชอบคนหนึ่งอ่ะบางครั้งเหตุผลน่ะมันจะมากมายเหลือเกินจนเราลืมใช้ความรู้สึกไปนะฮะยิ่งเป็นคนที่มีกำแพงสูงๆแล้วเนี่ยจะเข้าใจมากคนที่30กว่าขึ้นไปแล้วยังไม่เคยมีความรักหรือคนที่แบบว่าโอ้โหอายุเยอะๆแล้วผิดหวังกับความรักมาหลายครั้งจะเข้าใจเรื่องนี้พี่เข้าใจเรื่องนั้นดีมากๆตรงที่ว่าพี่รู้สึกว่าพอเราโตขึ้นน่ะเราหาความสุขได้ด้วยตัวเองได้เยอะมากแล้วการที่เราจะเลือกใครสักคนนึงมาเป็นแฟนเรามาเป็นคู่ของเราอ่ะเราก็จะมีรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ในใจของเรามันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเรามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอีกต่อไปแล้วมันมีเรื่องของเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันทำให้เราใช้เหตุและผลกับความรักมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าเราหาความสุขให้ตัวเองได้ไงคนที่จะมาเติมในความสุขกับเรามันก็ต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วสบายใจอยู่กับเขาแล้วมีความสุขซึ่งเป็นประโยคที่ตัวของเดย์พูดใน EP นี้นะว่าไม่ต้องแบดบอยไม่เป็นไรจากมองจากคนอบอุ่นต้องอบอุ่นนะต้องนุ่มนวลนะเปลี่ยนเป็นใครก็ได้ที่ทำให้ฉันแค่สบายใจแล้วว่านี่มันเป็นคีย์เวิร์ดที่คนวัยโตๆอย่างเราก็รู้สึกนะว่าเราหาแค่คนที่เราดูแล้วด้วยสบายใจแต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่มันมีกำแพงสูงคือเราก็ยังมีเกณฑ์ที่เหมือนกับแบบเขายังเด็กอยู่เลยอ่ะเขายังไม่มีอนาคตของชีวิตเลยอ่ะเขาคือเหตุผลพวกนี้เป็นเหตุผลที่เพื่อนเราสามารถจะใส่หัวเราได้และถือเป็นเหตุผลที่เราก็ใส่หัวตัวเองได้เหมือนกันเพื่อให้เราอ่ะ protect ตัวเองจากการที่เราจะไปหลงรักใครง่ายๆหรือเผลอไปชอบใครง่ายๆซึ่งมันก็เกิดกับเราเหมือนกันแบบโหเด็กคนนี้มาชอบเราอ่ะอายุห่างกับเราต้อง9 ปีอ่ะเฮ้ยจะชอบเขาดีหรือเปล่าเฮ้ยเขายังไม่โตเลยอ่ะเขายังแบบไม่มีความมาชัวร์ยังไม่โตกว่านี้เลยเราจะชอบคือมันมีเหตุผล108เลยจนเรามาค้นพบว่าเฮ้ยถึงเขาจะไม่โตอ่ะเราเคยผ่านวัยนั้นมาก่อนนะถึงเขาจะทำอะไรไม่ได้อ่ะถึงเขาจะยังไม่เก่งพอเขายังไม่มีเงินมากพอเราเคยผ่านวัยที่ไม่มีเงินแบบนั้นมาก่อนนะ แล้วพอคิดทบทวนแล้วอ่ะมันเป็นแค่ช่วงเวลาของเขาที่เขายังไม่ได้เจอความสำเร็จมันเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวของเขาที่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมือนกับเราในตอนนี้เพราะฉะนั้นน่ะเหตุผลมันไม่ใช่เลยสุดท้ายมันจบด้วยความที่ว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราสบายใจไหมคนนี้ทำให้เราสบายใจไหมแล้วคำตอบที่แน่ชัดที่สุดคือนอกจากทำให้เราสบายใจแล้วอ่ะมันเป็นเราที่ชอบเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่าหรือเขาก็ชอบเราเหมือนกัน
ถ้าเป็นเขาที่ชอบเราเหมือนกันเราชอบเขาเหมือนกันจบนั่นคือความสบายใจมันคืออารมณ์และความรู้สึกซึ่งเพื่อนจะไม่เห็นตรงนี้งั้นการที่เดย์ไปปรึกษาจีจะไม่เห็นมุมนี้ของเราเนาะมันเป็นมุมที่เราเห็นอยู่คนเดียวนั่นแหละมันคือการเป็นเราต้องตัดสินด้วยตัวเองแต่ก็ดีตรงที่ว่าตัวละครอ่ะมันไม่ตัดสินทันทีนะมันตัดสินแค่ว่าโอเคว่ะยังไม่คบกับพี่เขาละกันไม่เป็นแฟนกันขอเป็นแบบว่ามีเส้นแบ่งละกันพี่ห้ามข้ามเส้นมานะแต่ลึกๆก็กลัวเขาไม่อยากจะไล่เขาออกนะกลัวแต่มันก็กลัวว่าเขาอ่ะถ้าเขาออกไปแล้วตัวเองจะอยู่ไม่ได้ตัวเองจะไม่มีความสุขเนี่ยมันคือขัดกับความรู้สึกลึกๆเพราะอะไรไหมเพราะบางทีเขาทำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นข้างในมันคือความรู้สึกรักแล้วแต่แค่เอาเหตุผลมาครอบอยู่มันเลยรักกับพี่เขาไม่ได้แต่พอมันปิดความรู้สึกไว้ไม่ได้มันไม่ค่อยทะลักออกมาหนึ่งแหละมันห้ามไม่ให้เขาไปไหนละเขาก็รู้ตัวแหละว่าการที่ห้ามแบบเนี้ยมันคือจริงๆก็มีใจแหละมันก็รู้สึกแหละคือไม่งั้นมันคงแบบว่าไล่พี่ไปแล้วหรือทำให้พี่ต้องออกไปจากพี่ต้องลาออกแล้วแต่เธอยังอยู่อยากอยู่กับพี่อยู่แสดงว่ามันต้องมีสักนิดทำให้อยากอยู่ด้วยกันถูกไหมงั้นฉันจะทำตัวปกติแต่การทำตัวปกติเนี่ยยิ่งทำตัวปกติมากเท่าไหร่คนมันยิ่งรู้สึกมันยิ่งรู้สึกหวั่นไหวมากขึ้นเท่านั้นที่สำคัญคือพอเวลาเราเรียนรู้ใจตัวเองเวลาเราถามตัวเองว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะครับมันจะมีโปรเซสของความเข้าใจตัวเองอยู่เนาะแบบว่าพอเรารู้ว่าเขาชอบเรามันจะกลับมาถามว่าเราชอบเขาหรือเปล่าพอใช้เหตุผลมันอาจจะไม่ชอบนะแต่พอมันอยู่ๆกันไปดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งให้คำตอบมันจะมีความรู้สึกคือมันจะเริ่มสนใจเขามากขึ้นมันจะเริ่มแอบดูเก็บรายละเอียดเขามากขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำให้เรามันอุ่นใจจริงหรือเปล่ามันทำให้เรามีความสุขหรือเปล่าแล้วมันจะเริ่มเห็นว่าว่ะเขาทำให้เรามันดีเหลือเกินว่ะเธอคนที่ไหนเนาะจะไปปลูกต้นมะลิที่บ้านใครจะไปซ้อมอ่านนิยายที่บ้านเพื่อจะมาซ้อมอ่านให้เธอแค่นี้ก็โคตรอบอุ่นแล้วคือคนเราครับมันมีเวลาจำกัดในชีวิตเนาะเราไม่สามารถที่จะให้ความรักกับทุกคนได้หมดหรอกครับเราให้กับคนที่สำคัญให้กับคนในครอบครัวให้กับตัวเองแต่คนเนี้ยกับเอาเวลาหลายๆชั่วโมงมาให้กับเราในแต่ละวันน่ะมันว่านี่คือความอบอุ่นมากๆเลยนะมันคือความรักมากๆเลยมันเราไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เขาทำแล้วมันจะสำเร็จทุกครั้งนะฮะไม่ใช่คุณถูทำดีขนาดนี้แล้วมันจะสำเร็จแต่เรารู้ว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำแต่ไม่ใช่ว่าเราทำแบบนั้นแล้วไปจีบเขาแล้วมันจะติดทุกคนก็ไม่ใช่นะฮะคือบางทีมันไม่ได้อยู่ที่วิธีการมันอยู่ที่ความชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองนะฮะมันอยู่ที่คนด้วยทีนี้แค่จะบอกว่าแต่พอคนหนึ่งมันเริ่มถามตัวเองแล้วว่าเราชอบเขาหรือเปล่าเขารักเราจริงหรือเปล่าจริงๆเราชอบเขาไหมเราหวั่นไหวปะวะพอมันเริ่มมีคำถามมันจะเริ่มเห็นรายละเอียดแล้วพอมันเริ่มเห็นรายละเอียดมันจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆเราโคตรดีเลยเขาดูแลเราดีมากๆแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นอย่าลืมนะฮะว่าถ้าเขาไม่รักถ้าผมเปรียบเทียบว่าเดย์ไม่รักหมอกเลยมันก็จะไม่เกิดคำถามนี้ในใจตั้งแต่แรกเลยว่าเขาดูแลเราดีแค่ไหนเขาอบอุ่นจังเลยมันจะไม่เห็นภาพนั้นเลยเพราะว่าเขาปิดกั้นตรงนั้นไปแล้วแต่สิ่งที่เรื่องนี้มันทำให้เรื่องนี้มันดูน่าสนใจตรงที่ว่าตัวละครมันตาบอดเวลาการมองเห็นของเขามันไม่ได้เห็นได้ด้วยตาแล้วแต่มารับรู้ด้วยความรู้สึกความอบอุ่นในหัวใจคำพูดการกระทำกลิ่นเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันทำให้เขาเก็บรายละเอียดมากขึ้นผ่านโดยใช้หัวใจมองพอมันใช้หัวใจมองเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ตัดสินทุกอย่างด้วยตาต่อไปแล้วแต่มันค่อยเก็บรายละเอียดมันค่อยดูไปทีละวันทีละวันแล้วพอมันพีคสุดมันคือตอนที่ไปนอนบ้านเดียวกันแล้วรู้ว่าเขาทำให้เราขนาดเนี้ยมันโคตรอบอุ่นเลยแล้วพอมันเจอจังหวะที่เหมือนกับว่าเฮ้ยหมอกแกจะไปเป็นช่างต่อเปล่าถ้าเบื่องานดูแลคนก็มาเป็นช่างต่อนะแล้วมันได้ยินมันเหมือนแบบว่ะหรือจริงๆพี่เขาไม่ได้อยากอยู่กับเราขนาดนั้นวะพี่เขามีเป้าหมายในชีวิตนะเว้ยเขาคงไม่รักเราขนาดนั้นหรอกเขาต้องมีเป้าหมายในชีวิตที่จะเดินต่อไปใครวะจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆพอมันเกิดความคิดแบบเนี้ยมันเลยเหมือนดึงตัวเองกลับมาด้วยเหตุผลอีกแล้วว่าฉันไม่อยากรักเขาเลยแล้วพอเวลาดูเรื่องเพลนั้นดีว่าหมอกเขาเป็นคนที่ไวนะต้องชมคือจริงๆตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่ไวถ้าหมอกเป็นคน introvert ถ้าหมอกเป็นคนเก็บตัวเองถ้าหมอกเป็นคนที่ไม่ค่อยตัดสินใจอะไรเป็นแบบเบต้าเมลเป็นคนที่ไม่ใช่อัลฟาเมลไม่ใช่แบบผู้ชายสไตล์อัลฟาเป็นผู้ชายเบต้าที่แบบว่าเก็บตัวรู้สึกว่าเวลาพอเขาได้ยินคำตอบอะไรแบบเนี้ยหรือเขาเห็นคู่ของเราโกรธเขาจะตัวเล็กทันทีถ้าหมอกเป็นคนแบบนั้นจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบครั้งนี้ขึ้นนะแต่ดีว่าหมอกเขาเป็นคนสู้เขาเป็นคนลุยอยู่แล้วเขาเป็นแบบเขาลุยมันแต่เด็กถูกปะเขาเลยกล้าเขารู้สึกว่าโอเคถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปตัวเขาก็ไม่สบายใจวันนี้มันคือจุดตัดสินแล้วว่าจะชอบหรือไม่ชอบเพราะถ้าเธอไม่ชอบฉันหรือเธอโมโหฉันมันเกินไปแล้วมันแบบมันจะเป็นการทะเลาะกันไปง้อกันไปง้อกันมาฉันไม่อยากง้ออีกต่อไปแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของการชอบไม่ชอบเธอบอกฉันมาเลยถ้าอยู่ต่อไปไม่ได้ฉันลาออกเองได้มันคือจุดตัดสินเขาก็เลยเลือกที่จะแบบเดินไปแล้วบอกว่า
เนี่ยอีก50 เมตรจะถึงเส้นชัยแล้วพี่จะขอเธอเป็นแฟนเธอจะโอเคเปล่าพอแล้ววันนี้มันจบแค่นี้แล้วเขาก็ขั้นลุ้นคำตอบเลยคือเขาเป็นคนกล้าได้กล้าเสียด้วยส่วนหนึ่งถ้าเป็นอย่างเราอาจจะแบบว่าไม่กล้าพูดก็ได้เนาะกลัวจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันเปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวมันแบบเหลวอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ได้คำตอบแบบอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่เขาเลือกที่จะกล้าเสี่ยงและพูดออกไปแล้วก็มารอฟังคำตอบที่เส้นชัยจังหวะที่น้องแบบปล่อยไอ้ห่วงที่ถือมาด้วยกันน่ะมันเป็นเหมือนกับว่าโอเคต่อแต่เนี้ยมันไม่ใช่เธอต้องดูแลฉันเราไม่ใช่เป็นแฟนกันเพราะเธอต้องดูแลฉันแต่วันนี้ฉันปล่อยออกไปเพราะฉันเดินด้วยตัวฉันเองและฉันเลือกคำตอบอยู่ด้วยตัวฉันเองฉันรู้แล้วว่าฉันจะให้คำตอบเธอว่าอะไรเพราะฉะนั้นฉันเป็นคนตัดสินใจเองไม่ใช่ว่าฉันต้องง้อเพราะเธอเป็นคนดูแลฉันหรือเราไม่ได้คบกันเพราะว่าเธอเป็นคนที่ดูแลฉันแต่เราคบกันในฐานะ1 ต่อ 1คนตรงหน้าคือคนที่ฉันรักเรารู้สึกว่าการที่น้องปล่อยมันคือการสัญญาณที่บอกว่าผมไม่ได้คบพี่เพราะพี่เป็นพี่เลี้ยงของผมนะเว้ยแต่ผมคบพี่เพราะผมชอบพี่จริงๆมันพอปล่อยปุ๊บแล้วเดินข้ามเส้นชัยมาพี่ก็รู้คำตอบเหมือนกันว่าน้องเซเยสอะเลยขออีกทีว่าตกลงยอมเป็นแฟนใช่ไหมแต่มันเราทำเส้นขนาดนี้เราก็ต้องเป็นแฟนแล้วอะเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มันน่ารักมากแล้วความน่ารักของเสน่ห์ของเรื่องนี้คือเขาเขียนตัวละครหมอได้อบอุ่นมากไมโครเวฟมากคือถามว่ามันมีคนแบบนี้อยู่ไหมเราไม่รู้หรอกนะเราอาจจะไม่เคยเจอคนแบบนี้มาเลยในชีวิตก็ได้คือเราเคยเจอแฟนที่อบอุ่นแต่เราไม่เคยเจอแฟนที่โอ้โหมันจะขนาดเนี้ยมันอาจจะเกินกว่าที่เรารู้สึกหรือเขาเกินเจอจากประสบการณ์ของเราแต่ความรู้สึกของเราคือมันต้องมีคนแบบนี้อยู่บนโลกเพราะเรารู้สึกว่าเราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาเราเคยเจอผู้ชายที่รักผู้หญิงแบบอบอุ่นแบบมากๆเราเคยเจอผู้ชายที่โรแมนติกและดูแลผู้หญิงดีมากเราเคยเจอแบบนั้นมาเพราะเรารู้สึกว่ามันมีไม่ใช่ไม่มีเราแค่กำลังดูสตอรี่ของคนคนหนึ่งที่เขาเกิดความรักแบบนี้จริงๆแค่นั้นเองแล้วพอมันเกิดแบบนี้เราโคตรอิจฉาเดย์ไม่พอนะเรารู้สึกแบบเราอยากเป็นแบบหมอกว่ะถ้าเราจะมีความรักอีกสักครั้งหนึ่งหรือเราจะมีใครสักคนหนึ่งเราอยากเป็นแบบหมอกมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีความรักอีกสักครั้งอยากจะดูแลใครสักคนแม้มันจะผิดหวังแต่เรารู้สึกว่าเราก็แฮปปี้ที่ได้ดูแลเขาหรือทำอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้เขามีความสุขรู้สึกว่าตรงนี้มันอุ่นใจมากมันแบบมันฟูลฟิลเรามากๆแล้วพอสิ่งที่หมอกทำอ่ะมันเป็นเน้นย้ำด้วยการที่มีพอใจมันกระตุ้นอีกเพราะพอใจกับคนที่รู้ทุกอย่างเนาะแล้วก็รู้แล้วว่าหมอกชอบพอใจก็แค่เหมือนกับว่าไปจุดไฟในตัวของเดย์ขึ้นมาให้อีกนิดนึงว่าเฮ้ยเขาทำแบบนั้นนะเว้ยเขาทำแบบนี้นะเว้ยพร้อมกับเล่าเรื่องพี่สาวให้ฟังว่าหมอเขาเจออะไรมาแต่หมอเขาก็ยังผ่านมาได้แล้วก็ยังมองทุกอย่างเป็นด้านบวกอ่ะคือคนแบบนี้เขาก็ต้องมองแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้ใจเขาอ่ะมันต้องอบอุ่นมากๆต้องแข็งแกร่งมากๆเขาถึงผ่านเรื่องร้ายๆแบบนั้นมาได้คือเดย์เขาไม่ใช่คนโง่อ่ะเขาเป็นคนฉลาดแล้วเขาคิดแล้วว่าคนเนี้ยไว้ใจได้คนเนี้ยพึ่งพาได้คนเนี้ยทำทุกอย่างได้เพื่อคนที่เขารักเพราะฉะนั้นน่ะเขาไม่เสียดายถ้าเขาจะรักคนแบบนี้เขาเลยตัดสินใจที่จะคบคนนี้นะฮะก็เลยแบบเป็นบทที่แบบอบอุ่นหัวใจมากเราชอบการที่เหมือนกับว่าเขาให้เห็นถึงการที่อาจารย์ของเขาอ่ะไปขอผู้หญิงแต่งงานแล้วทำให้เห็นรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ตาบอดอ่ะหรือคนที่กำลังพิการต่างๆมันมีความรักได้เว้ยมันยิ่งทำให้ตัวของเดย์มันยิ่งมั่นใจไปอีกว่ามันเกิดความรักในรูปแบบนี้ขึ้นได้เรารู้สึกว่าเขาทำให้เขามั่นใจที่ทำให้ตัวหมอกอะแบบเล่นเป็นเพลย์โรว่าจะเหมือนขอแต่งงานแล้วยอมให้จูบนะแล้วก็เราจะจูบอยู่แล้วปุ๊บแต่ดันแบบตาดันมองไม่เห็นก่อนมันแซดที่สุดเดี๋ยวไปจูบกันต่ออีพีหน้าแล้วกันโอเครู้สึกว่าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันดีมากแล้วมันอยู่ในสายตาของพี่ชายด้วยที่พี่ชายรู้อยู่แล้วว่าน้องชายตัวเองกำลังมีความรักแล้วก็แอบมองอยู่อย่างมีความสุขเพราะเห็นน้องชายตัวเองมีความสุขงั้นประเด็นต่อไปอีก8 9 10 11 12เนี่ยมันคือ8คงเป็นความรักที่2คนมันเปิดเผยแบบมันรักกันมันได้ไปปลูกต้นรักกันที่สงขลาเนาะหลังจากนั้นเนี่ย9 10 11แล้วก็เดาไว้เลยว่าคงเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วแหละเรื่องของการที่ตาจะบอดแล้วจะหายไหมตาจะมองไม่เห็นอีกแล้วจะทำยังไงดีจะใช้ชีวิตแบบไหนแล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวว่าก่อนที่จะตาบอดอ่ะก่อนที่ความมืดมันจะปรากฏก่อนที่คำว่าไนท์แบบพี่ไนท์มันจะขึ้นมาแล้วว่าก่อนที่ความมืดมิดมันจะหมดมันจะเกิดขึ้นมันต้องเป็นเรื่องของไนท์มันต้องเคลียร์กันไนท์ก่อนเพราะไนท์คือชื่อแปลว่ากลางคืนเนาะก่อนที่ทุกอย่างมันจะมืดมิดลงเขาจะพูดเรื่องเขาว่าน้องมีตลอดถูกป่ะน้องมีวิ่งตามแสงอาทิตย์น้องมีวิ่งกับเงาของตัวเองน้องมีวิ่งตามแสงอาทิตย์แล้วเขารู้สึกว่าไม่เคยทันแสงอาทิตย์สักทีแต่เขาไม่เคยพูดเรื่องเวลากลางคืนเลยและกลางคืนนั่นคือพี่ไนท์นั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีบทที่เมื่อแสงสุดท้ายหายไปกลายเป็นเวลากลางคืนน้องมีจะทำยังไงแล้วพี่ไนท์ก็เป็นตัวแทนของด้านที่อยู่ตรงข้ามกับแสงสว่าง
เขาจะเข้ากับสิ่งที่มันเป็นความมืดได้ไหมในเมื่อความมืดเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ได้เราว่ามันเป็นการใช้เรื่องราวที่มันร้อยเรียงกันมันแบบสะท้อนออกมาได้ดีมากๆนะว่าถึงวันหนึ่งตัวละครอย่างเขาจะกล้าเข้าไปคุยกับพี่ชายและเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันหรือเปล่าก่อนที่เขาจะตาบอดมันคือการอภัยหรือการให้อภัยหรือการคุยกันครั้งสำคัญเลยแหละของตัวละครตัวนี้แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันเกิดกับพี่ชายเขาเลยรอท็อปิกนั้นอยู่อีกท็อปิกนึงคือแม่พอเขาผ่านพี่ไปแล้วเราเชื่อว่าพี่เขาอ่ะจะเป็นคนที่ช่วยพูดกับแม่ว่าน้องมีความสุขและน้องมีความรักแล้วก็อีกท็อปิกนึงก็คือตาจะหายบอดไหมแล้วถ้าตาไม่หายบอดอ่ะพี่หมอกจะทำยังไงพี่หมอกจะดูแลเดย์ไปตลอดไหมแม่ทำยังไงครอบครัวจะรู้สึกยังไงถ้าตามันบอดแล้วมันรักษาไม่ทันเราอยากจะดูปลายทางของเรื่องนี้มากๆเพราะอะไรไหมเพราะว่ามันเป็นได้2 ช้อยส์เนาะ1ถ้าตาบอดจบแบบนึงเลยนะถ้าตาไม่บอดจบอีกแบบนึงเหมือนกันมันมีการจบคนละแบบกันแล้วอยากจะรู้ว่าความรักมันจะดำเนินไปในแบบไหนเพราะว่าตัวละครเนี่ยนะมันมีทุกคนมันมีชีวิตของตัวเองมีความฝันของตัวเองแล้วยิ่งตัวละครแบบเดย์ที่คิดมากๆเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเขาตาบอดกลายเป็นแฟนกับพี่หมอกแล้วทำพี่หมอกต้องมาคอยดูแลเขาอ่ะจนพี่หมอกไม่มีชีวิตของตัวเองอ่ะเดย์คงจะไม่ยอมเหมือนกันเช่นกันหมอกก็คงจะไม่ยอมให้เดย์อ่ะอยู่มีชีวิตอย่างลำบากเหมือนกันแล้วเขาต้องยอมทิ้งความฝันของเขาเพื่อเดย์หรอมันจะมีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ครับซึ่งเราอยากรู้ว่าเรื่องจะให้คำตอบตรงจุดนี้ยังไงอยากรู้เหมือนกันแล้วอีกแบบนึงคือถ้าตามันหายบอดอ่ะเขาไม่ต้องการคนที่ดูแลเขาอีกแล้วแต่เขายังต้องการแฟนอยู่อ่ะเมื่อชีวิตเขากลับมาคนนี้ที่เคยอยู่กับเขาในช่วงเวลาลำบากอ่ะจะเป็นคนรักที่ดีกับเขาได้ไหมเรารู้สึกว่าเรื่องมันต้องเขียนให้เหมือนจะบอดก่อนแล้วค่อยไม่บอดมันต้องผ่านจุดของการตัดสินใจว่าจะบอดแล้วอ่ะจะทำยังไงจะผ่านเรื่องราวทั้งหมดไปได้ไหมก่อนที่จะมีความหวังขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันเป็นแสงสว่างเนาะเราเลยคิดว่าเขาคงต้องเขียนแบบให้มันแบบโอ้โหดิ่งมากๆเหมือนแบบพวกนิทานพันดาว EP ก่อนจบอะไรเงี้ยสไตล์พี่ออฟเลยต้องแบบดิ่งสุดก่อนแล้วค่อยขึ้นก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะเห็นกันใน EP 10-11แหละมันต้องดิ่งมากๆมันต้องเป็น EP ที่ดราม่าสุดๆโอเคมาถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องออกัสก็สุดท้ายก็ได้คืนดีนะครับเป็นเพื่อนกับตัวของเดย์เพราะเดย์ก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยๆในความหวังดีเขาถึงออกัสจะทำไม่ดีกับเขาอะแต่ในความหวังดีตรงนั้นน่ะมันก็เป็นความหวังดีของเพื่อนที่มองแบบผิดๆเนาะเพื่อนไม่ได้หวังร้ายเพื่อนประสงค์ดีและเพื่อนนั้นไม่อยู่แล้วอะมันก็ควรจะเวลาที่เคลียร์ใจกันอย่างน้อยๆมันไม่ได้เจอกันน่ะมันควรจะให้กำลังใจกันครั้งสุดท้ายแล้วว่าเรื่องตรงนี้มันดีมากเลยนะมันสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องที่หมอกอ่ะเลือกที่จะพาตัวเดย์ไปคุยกับออกัสอ่ะเพราะหมอกรู้ว่าเขาอ่ะเคยเสียพี่สาวเขาไปโดยที่เขาไม่มีโอกาสได้พูดคุยเลยทุกเวลาของการอยู่ด้วยกันมันมีค่านะครับผมรู้สึกว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้การที่เรามีใครสักคนหนึ่งหรือการที่เรารักใครสักคนหนึ่งเวลามันไม่ควรเสียเปล่าไปครับเวลามีค่าแล้วเราไม่รู้เวลามันจะมีพรุ่งนี้หรือเปล่าคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่ามีพรุ่งนี้เสมอเพราะเขามองแบบมีความหวังแต่ถ้าคนที่เคยผ่านความทุกข์มาหรือเคยผ่านเพื่อนที่ตายหรือเสียชีวิตมาอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่จะรู้ว่าเฮ้ยเวลาไม่ได้รอใครเลยแล้วทุกวันถ้าเราทำได้หรือเรามอบความสุขให้ใครได้หรือมอบความสุขให้ตัวเองได้อะมันควรทำนะเราไม่ควรปล่อยทุกอย่างให้มันคาราคาสังแต่ยิ่งเราคิดแบบนี้มันจะมีคนที่ไม่เข้าใจความคิดเราคนที่คิดว่าบ้าหรือเปล่าเราจะไปจากกันได้ยังไงเราจะไม่เจอกันอีกได้ยังไงบางคนเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราคิดนะฮะแล้วเวลาเราเข้าใจสิ่งนั้นดีงั้นเวลาเราพูดออกไปอ่ะคนจะเหมือนกับแบบเฮ้ยอยู่ทำไมต้องแบบรีบร้อนทำไมต้องเคลียร์กันวันนี้คนบางคนไม่เข้าใจว่าเวลาเราทะเลาะกับเพื่อนอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเคลียร์เลยรู้สึกว่าเราไม่รู้จะตายวันพรุ่งหรือเปล่านะเราจะมีโอกาสได้เคลียร์กันอีกไหมเราไม่อยากให้เรื่องของการทะเลาะกันเป็นเรื่องเสียใจกันจนวันตายเราคิดแบบนี้เราควรจะเคลียร์กันให้ได้ก่อนวันหมอก็คิดแบบเดียวกันก็คือพาน้องไปเคลียร์เลยดีกว่ายิ่งโอกาสจะไม่เจอกันเนี่ยเราไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่เคลียร์กันวันนี้ดีกว่าไม่ได้เคลียร์กันมันไม่มีคำว่าพร้อมหรอกครับมันประโยชน์ที่เดย์บอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมไม่พร้อมอ่ะมันไม่มีคำว่าพร้อมในความสัมพันธ์เพราะว่าวันที่เราพร้อมอาจจะไม่มีวันนั้นอีกแล้วก็ได้ที่เราได้เจอกันมันเลยทำให้เป็นพี่ได้ความคิดนี้มาคล้ายหมอกเลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาเราอยากจะเคลียร์เลยเราจะอยากพูดคุยเลยแต่มันก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เราอยากจะเคลียร์เลยและพูดคุยเลยแต่คนตรงหน้าเราเขาไม่พร้อมจะพูดคุยกับเราแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนเดย์
แล้วก็เลือกที่จะไม่มาหาเราไม่มาเคลียร์กับเราไม่เลือกที่จะแก้ปัญหาไม่พูดคุยกันแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปโอเคแหละมันอาจจะเป็นความโชคดีที่เรายังได้เจอกันอยู่ยังมีโอกาสได้พบพันในชีวิตนี้อีกสักครั้งหนึ่งหรือในอนาคตก็ได้เพราะเราไม่ตายจากกันไปแต่เราไม่รู้นะคะว่าเราได้เจอกันอีกไหมเราจะได้ตายจากกันไหมคนบางคนอย่างแฟนเก่าหรือบางทีเนี่ยเราไม่ได้คุยกันพอเลิกเป็นแฟนกันเนี่ยผ่านมาแล้ว 8-9 ปีไม่เคยเจอกันสักครั้งเลยมันก็มีนะฮะเพราะเราไม่รู้เลยว่าเวลาสุดท้ายมันคือวันไหนถึงมันจะไม่มีวันสุดท้ายจริงๆที่เป็นการตายจากแต่โลกก็อาจจะไม่ผลักเรามาเจอกันอีกแล้วก็ได้ในอนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราคุยกันเคลียร์ใจกันได้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่คิดแบบเราทุกคนมันอยู่ที่ว่าคนตัวหน้าเราคิดแบบเราไว้เหมือนเช่นออกัสอยากจะเคลียร์แต่ถ้าเดย์ไม่มาเคลียร์มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีถ้าเดย์ไม่มีที่หมอกพามาเดย์คงจะอยู่บ้านแล้วก็ปล่อยให้เรื่องเป็นแบบนั้นผ่านไป10 ปีอาจจะไม่เจอออกัสอาจจะไม่เจอเดย์อีกเลยก็ได้ทุกเรื่องมันมีเวลาของมันหรือบางครั้งเวลาอาจจะไม่ใช่อยู่ในช่วงชีวิตเราก็ได้ที่จะได้เจอกันอีกเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาหรือมีความพยายามหรือมีความคิดที่อยากจะเคลียร์กับเพื่อนหรือเคลียร์กับใครหรืออยากจะแก้ปัญหาอะไรอยากจะทำอะไรรีบทำนะฮะเราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นในช่วงชีวิตของเราโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องมูดที่ดีมากๆที่เลือกที่จะมาเคลียร์กับเพื่อนแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนให้เพื่อนได้มีความหวังไปแข่งมีกำลังใจบางอย่างรู้สึกว่าเขาได้เคลียร์ใจแล้วก่อนที่เขาจะไปโดยที่เขาดีกว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้เคลียร์อะไรนะคะแล้วเขาต้องได้คำตอบจากตัวเขาเองจากฝั่งเดียวอย่างน้อยเขาได้คำตอบจากเพื่อนในอีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนกันว่าเพื่อนคิดอะไรคิดแบบไหนให้อภัยเขาหรือยังเพราะว่าเนี่ยมันก็เกิดกับพี่เหมือนกันพี่เลิกคุยกับคนนึงมาเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายตอนแรกพี่เลิกคุยพี่คิดว่าจะเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้แต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะหนีเราไปเขาเลือกที่จะหายหน้าจากเราไปแล้วมันก็มีเรื่องบางเรื่องที่พี่ยังไม่ได้ขอโทษเขาหรือพี่ยังไม่ได้เคลียร์กับเขาแล้วก็อยากจะเคลียร์หรืออยากจะคุยแต่เขาเลือกที่จะหนีพี่อยู่ยังไม่อยากจะเจอพี่อยู่แล้วพี่รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็หวังสักวันว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันแล้วได้เคลียร์ในสิ่งที่อยากจะพูดในสิ่งที่อยากจะขอโทษไม่รู้จะมีวันนั้นไหมนะครับผมแต่ความรู้สึกคือเนี่ยบางครั้งคนไม่เข้าใจเรานะว่าเราต้องการจะพูดหรือต้องการสื่ออะไรบางคนจะคิดว่าการที่มาเจอกันมันการทำให้เราอึดอัดมากขึ้นการที่เรามาเจอกันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากฟังแต่บางครั้งเขาไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องก็ได้ที่มันควรจะเคลียร์กันหรือควรจะทำความเข้าใจกันเพราะเราไม่รู้จะมีพรุ่งนี้อีกไหมเนี่ยเราก็รอคนนั้นอยู่แต่ก็เหมือนเขาจะนัดพี่สักอาทิตย์หน้าแล้วแหละก็หวังว่าจะได้คุยกันนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้พูดในสิ่งต้องการพูดออกมาไหมเพราะเวลามันก็ล่วงเลยมามากแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคืออะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ที่บางครั้งเราอยากจะมีโมเมนต์สักโมเมนต์นึงได้พูดหรือขอโทษอะไรบางอย่างคนนึงไปแต่มันไม่มีโอกาสโอเคเรื่องสุดท้ายพอใจกับไหนไม่รู้จะได้คู่กันมั้ยนะแต่คู่นี้เขาเป็นเพื่อนกันเขาน่ารักกันนะเขาตลกอะไรเขาอยู่ด้วยกันตอนนี้เขาเป็นชีวิตจริงอะนะฮะแต่พอเขาอยู่ในบทก็ตลกเหมือนกันแบบฉันล้อเล่นฉันล้อเล่นอีพวกล้อเล่นแบบนี้ได้กันมาหลายคนแล้วฮะได้กันมาหลายคนแล้วไอ้พวกล้อเล่นแบบนี้บางทีแบบมันเหมือนหมาหยอกไก่ไงนี่จริงกับมั้ยเนี่ยแล้วพอเห็นทรงแบบมันดูไม่ดีมันดูคิดมากไว้ล้อเล่นมันเป็นมุกแต่อย่าทำอย่างนี้บ่อยนะครับผมถ้าล้อเล่นบ่อยเนี่ยสุดท้ายฝั่งอีกฝั่งเขาจะคิดว่าไม่จริงจังถ้าจริงจังก็ต้องค่อยๆจริงจังแต่ต้องค่อยๆดูโมเมนต์ดูสายตาก่อนว่าเขาคิดยังไงแบบจะไปขอเป็นแฟนแบบพี่ชอบเรานะเป็นแฟนกันดีไหมเขาทำได้อึ้งก็ล้อเล่นล้อเล่นไปก่อนอาจจะใช้ได้ครั้งเดียวครั้งต่อไปใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาคิดว่ามึงคิดจริงแล้วแหละมึงไม่ได้ล้อเล่น โอเคไว้รอดูตอนต่อไปคงโฟกัสที่ตัวของเดย์แล้วก็หมอนะครับผมไปทะเลด้วยหวังว่า EP หน้าจะได้ฟังเพลงนะครับผมที่เพลงเปิดเทรลเลอร์เนี่ยยังไม่ได้ฟังสักทีเมื่อไหร่เพลงนี้จะมาโอ้ยรออยู่โอเคครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไว้เจอกันใหม่ครับผมสัปดาห์หน้าจะมีไหมหรืองดไม่แน่ใจถ้างดบอกด้วยแล้วกันนะครับผมใครติดตามอยู่นะครับผมแต่หวังว่าจะมีนะเพราะว่าเป็นศุกร์29เนาะยังไม่ปีใหม่เนาะหวังว่าจะได้ดูนะครับผมเป็นแบบว่าแฮปปี้เอนดิ้งและรอแบบสิ้นปีใหม่ไปกับความสุขที่มันเกิดขึ้นกับหมอกและเดย์โอเควันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย